จังหวัดชุมพรขอเชิญเที่ยวงานเปิดโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 26 25 ถึง 29 มีนาคมศกนี้ณชายทะเลปากน้ำชุมพรตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรชมนิทรรศการโลกทะเลนิทรรศการภาพถ่ายและการประกวดภาพถ่ายเทศกาลอาหารทะเลนาทีทองชิมฟรีกิจกรรมดำน้ำเก็บขยะปล่อยพันธุ์สัตว์ทะเลหายากแพ็กเกจทัวร์การแข่งขันกีฬาทางบกและทางน้ำอาทิฟุตบอลชายหาดการแข่งขันตกปลาแรลลี่จักรยานแรลลี่ใต้ทะเลการจัดแสดงคาราวานสินค้าโอท็อปบิ๊กไบค์มอเตอร์โชว์การแสดงศิลปวัฒนธรรมมหรสพบันเทิงและอื่นๆอีกมากมายอีกครั้งกับประติมากรรมทรายบนชายหาดและพลาดไม่ได้กับศิลปะวาดภาพด้วยทรายทุกวันอย่าลืม 25-29 มีนาคมนี้พบกันที่ชายทะเลปากน้ำชุมพรกับงานเปิดโลกทะเลชุมพรทุ่งวัวและนาแลเรื่องลือแท้ตำนานผู้คนเคยเล่าขานเรื่องนายพาลาวัวจังหวัดชุมพรขอเชิญเที่ยวงานเปิดโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 26 25 ถึง 29 มีนาคมศกนี้ณชายทะเลปากน้ำชุมพรตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรชมนิทรรศการโลกทะเลนิทรรศการภาพถ่ายและการประกวดภาพถ่ายเทศกาลอาหารทะเลนาทีทองชิมฟรีกิจกรรมดำน้ำเก็บขยะปล่อยพันธุ์สัตว์ทะเลหายากแพ็กเกจทัวร์การแข่งขันกีฬาทางบกและทางน้ำอาทิฟุตบอลชายหาดการแข่งขันตกปลาแรลลี่จักรยานแรลลี่ใต้ทะเลการจัดแสดงคาราวานสินค้าโอท็อปบิ๊กไบค์มอเตอร์โชว์การแสดงศิลปวัฒนธรรมมหรสพบันเทิงและอื่นๆอีกมากมายอีกครั้งกับประติมากรรมทรายบนชายหาดและพลาดไม่ได้กับศิลปะวาดภาพด้วยทรายทุกวันอย่าลืม 25-29 มีนาคมนี้พบกันที่ชายทะเลปากน้ำชุมพรกับงานเปิดโลกทะเลชุมพรทุ่งวัวและนาแลเรื่องลือแท้ตำนานผู้คนเคยเล่าขานเรื่องนายพาลาวัว